ครับตอนนี้เราอยู่กับช่องเบตเตอร์ฟาร์มนะครับขณะนี้เราอยู่กับเครื่องพ่นปุ๋ยยี่ห้อมาราธอนนะครับที่สามารถพ่นได้ทั้งปุ๋ยทั้งเมล็ดพันธุ์พ่นลมแล้วก็สามารถพ่นน้ำได้ด้วยนะครับหลายท่านมีคำถามเข้ามาว่าเครื่องพ่นปุ๋ยที่สามารถพ่นได้หลายระบบขนาดนี้นั้นมีวิธีการประกอบยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับผมสำหรับเครื่องพ่นปุ๋ยนะครับยี่ห้อมาราธอนตัวนี้นะครับขนาดถังบรรจุได้20ลิตรนะครับแล้วก็ขนาดเครื่องยนต์ 41.5 ซีซีนะครับแล้วก็เป็นระบบ Easy Start นะครับตัวนี้นะครับเขารับประกันให้2ปีเต็มนะครับผมเรามาเริ่มจากการประกอบสายสะพายก่อนเลยนะครับสายสะพายจะประกอบอยู่ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะเริ่มจากแกะสายออกมาเลยวิธีประกอบก็คือใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็สายตัวนี้สวมเข้าไปตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับได้ละฝั่งหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับใส่ตัวนี้เข้าไปตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับคล้องตรงนี้ได้เลยนะครับอย่างนี้ก็สะพายได้แล้วนะครับตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าท่อตัวหนอนนะครับเราจะต่อกับท่อพ่นลมนะครับโดยเราจะใช้เข็มขัดรัดนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็สวมเข้าไปตรงนี้นะครับยึดตรงนี้เข้าไปนะครับส่วนท่อที่สองนะครับก็จะเป็นท่อนกลางตัวนี้นะครับโดยใช้เข็มขัดอีกหนึ่งตัวที่เขาแถมมานะครับเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับจากนั้นเราก็หมุนล็อกเข้าไปนะครับมือจับนะครับเข้าไปในส่วนที่2ตรงนี้นะครับยึดเข้าไปอย่างนี้นะครับเอาที่สะดวกปรับได้นะครับตรงนี้นะครับหมุนล็อกเข้าไปนะครับด้านบนก็หมุนเข้าไปเหมือนกันนะครับส่วนปลายนะครับท่อนที่3นะครับเราก็สวมเข้าไปทั้งชุดนี้นะครับจะสามารถพ่นได้ทั้งลมนะครับพ่นได้ทั้งปุ๋ยแล้วก็พ่นได้ทั้งเมล็ดพันธุ์นะครับหลังจากที่เราได้ทําการประกอบอุปกรณ์นะครับทีนี้เราจะมาลองเครื่องกันนะครับซึ่งตัวเครื่องเนี่ยเขาได้แถมกระบอกผสมน้ํามันนะครับในอัตรา25:1มาให้เรียบร้อยแล้วผมก็จะทําการเทน้ํามันลงไปตรงถังบรรจุน้ํามันตรงนี้นะครับก่อนที่เราจะสตาร์ทเครื่องให้ทํางานได้นะครับดันโช๊คขึ้นก่อนนะครับแล้วก็อย่างนี้นะครับแล้วทีนี้เราก็เริ่มดึงสตาร์ทนะครับครับพอสตาร์ทติดแล้วนะครับเราก็ทําการดันโช๊คลงเหมือนเดิมทีนี้เราก็สตาร์ทใหม่นะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับนะครับจะสังเกตได้ว่าเราสตาร์ทนะครับไม่ต้องดึงหรือกระชากแรงนะครับเพราะว่าตลับสตาร์ทเนี่ยเป็นระบบ Easy Start อย่างที่บอกนะครับจะสตาร์ทเบามากเลยครับผมครับต่อไปเราก็จะประกอบชุดพ่นน้ำนะครับผมสำหรับผมจะประกอบที่ตัวนี้ก่อนนะครับโดยการเอาตัวของถังพ่นปุ๋ยออกก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดพ่นน้ำนะครับใส่เข้าไปนะครับซึ่งน็อตยึดถังเข้ากับเครื่องตัวเครื่องยนต์เนี่ยถอดออกมาได้เลยนะครับทั้งสองฝั่งยกถังออกมาลูกยางนะครับพลาสติกตรงนี้ออกมานะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นถาดสำหรับพ่นน้ำนะครับใส่เข้าไปแทนประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาสายดูดน้ำนะครับใส่เข้าไปแทนอย่างนี้นะครับใส่เข้าไปลักษณะอย่างนี้นะครับถังเดิมนะครับใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับใส่เข้าไปทั้งสองฝั่งนะครับน็อตมี2ตัวนะด้านในเราก็หยิบสายดูดน้ํานะครับเสียบเข้าไปเอาปลายสายอีกด้านนึงเสียบเข้าไปเสียบสายเข้าไปแล้วก็ใช้กิ๊บยึดเข้าไปนะครับแล้วอีกฝั่งอีกด้านนึงนะครับเราจะต่อกับก๊อกปิดเปิดคลายออกนิดนึงนะครับอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็ขันสายรัดนะครับเข้าไปให้แน่นเหมือนเดิมนะครับแล้วนี้เราก็สวมเข้าไปตรงนี้เลยนะครับใส่กิ๊บล็อกเข้าไปนะครับนะครับแล้วก็ใส่สายเข้าไปนะครับพยายามใส่เข้าไปให้แน่นเลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวพ่นน้ำนะครับก็ทําการใส่กิ๊บเหมือนเดิมดันเข้าไปนะครับหลังจากดันเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ลักษณะหัวพ่นน้ําแบบนี้นะครับ